เจริญพรญาติโยมที่มาในงานวันนี้เราล้วนแต่ที่จะมีบุญบารมีคำว่าบุญบารมีเราจะต้องแสวงหาด้วยตัวของเราเองหากตราบใดเราขาดบุญและบารมีแล้วเราจะไม่ได้เจอสิ่งที่ดีในชีวิตของเราเกิดเป็นชาวพุทธเราปฏิบัติธรรมเราให้ทานบุญกุศลที่บังเกิดขึ้นแก่บุคคลที่ทำนั้นย่อมให้ความสุขสบายจิตสบายใจและร่างกายก็แข็งแรงในวาระโอกาสที่พวกเธอทั้งหลายได้มาร่วมรับการเข้าออกหรือเรามารับพระที่เข้านิโรธกรรมเราย่อมมีบุญบารมีในโอกาสที่จะขอพรสิ่งใดประสบความสำเร็จในชีวิตเราเพราะเราตั้งจิตดีเราตั้งใจดีทุกคนตั้งจิตตั้งใจมาหลายวันบางท่านก็เป็นเดือนเราได้ตั้งใจไว้แล้วสิ่งที่เราตั้งใจล้วนแต่บริสุทธิ์ที่คุณคำว่าบริสุทธิ์ที่คุณจึงโดลบันดาลให้แก่สาธนิกชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมรับออกนิโรธกรรมวันนี้สิ่งที่ท่านตั้งความหวังไว้สิ่งที่เราทำตั้งความหวังไว้เราก็จะทำสำเร็จด้วยจิตประสงค์อันบริสุทธิ์ของเราเรามีโอกาสที่ดีกว่าเพื่อนเรามีบุญมากกว่าเพื่อนโอกาสหมายความว่าเราไม่ปล่อยโอกาสสิ่งดีๆที่เราจะได้รับรู้ที่เราจะได้ทำทานที่เราจะได้สร้างบุญสิ่งนี้เป็นโอกาสที่ดีของชาวพุทธเมื่อเราทำแล้วเราย่อมมีความสุขแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตเราผู้ปรารถนาจะขอพรให้สำเร็จการนั้นเราขอพรกับพระผู้ที่เข้านิโรธกรรมพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและปฏิบัติตามดังวันนี้เรามาสละทั้งเวลามาสละทั้งทรัพย์มาสละทั้งอาหารข้าวหวานเพื่อจะเป็นบุญบารมีที่การก่อเกิดแห่งเป็นฐานรองรับในธุรกิจการงานของทุกท่านของทุกคนที่นั่งอยู่ณโอกาสนี้บางท่านก็มาแต่เช้าบางท่านก็เตรียมตั้งแต่เมื่อวานเราเตรียมดอกไม้ธูปเทียนข้าวสารอาหารแห้งแม้แต่เครื่องที่เราจะต้องทำการน้อมถวายก็คือสังฆทานใหญ่มีพระพุทธรูป9 นิ้วหรือ5 นิ้วมีหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือพระไตรปิฎกหรือเราจะต้องทำด้วยผ้าไตรจีวรเป็นสังฆทานใหญ่ที่ได้บุญขอพรมากที่สุดที่เราทั้งหลายบางท่านอยากจะทำแต่ทรัพย์น้อยไม่มีโอกาสก็อธิษฐานจิตทำแต่บางท่านมีโอกาสได้มากก็ย่อมมีความสำเร็จแก่บุคคลท่านนั้นเช่นว่าวันนี้ทานแต่ละทานหากไม่ใช่ของเราแล้วเราจะไม่มีโอกาสได้หยิบไม่มีโอกาสได้ถวายแต่หากทานใดเป็นของเราไม่ว่าจะอยู่ไกลเพียงใดเราก็จะดันด้นเพื่อจะต้องนำทานนั้นไปน้อมถวายเพื่อความสำเร็จสมบูรณ์ผลต่อไปภายภาคหน้าดังวันนี้ญาติโยมและลูกๆทั้งหลายที่ได้ตั้งใจกันมาเราได้ฟังอาตมาภาพแสดงธรรมเทศนาแต่เช้าได้รับเสียงธรรมเทศนาก่อนเพื่อนย่อมจะขอพรสำเร็จเหนือจากสิ่งอื่นใดดลบันดาลสิ่งที่เราปรารถนาที่ต้องการได้เพราะความดีความบริสุทธิ์แห่งพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของการเพียรสร้างบุญบารมีของพระสุปฏิปันโนล้วนแต่เป็นอานิสงส์แห่งบุญใหญ่ที่องค์พระสัมมาพระศาสดาได้บัญญัติเอาไว้เราทุกคน
มีบุญมากในวันนี้แม้กระทั่งใบหน้าของทุกท่านยิ้มแย้มแจ่มใสขับรถมาบ้างก็ลำบากใครบ้างติดขัดธุระบางคนแทบอาจจะทะเลาะเบาะแว้งด้วยกันทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ล้วนแห่งเป็นตัวบุญกุศลที่เธอทั้งหลายจะได้รับกันขอให้ตั้งใจขอให้ตั้งจิตขอให้ทุกคนนั้นหมั่นเพียรพยายามทำอย่างนี้ตลอดอย่าให้ขาดหายไปจากชีวิตของชาวพุทธจะต้องทำบุญสละทานเพื่อเป็นฐานต่อไปในการปฏิบัติธรรมชั้นสูงวันนี้ถึงเราจะไม่มีโอกาสได้มาเข้านั่งกรรมฐานหรือเข้านิโรธกรรมแต่เรามีโอกาสมาฟังธรรมมารับพระผู้ปฏิบัติดีแล้วได้ร่วมอธิษฐานได้สร้างบารมีในการสละทรัพย์สินที่เรามีแก่พระผู้ปฏิบัติย่อมเกิดเป็นอานิสงส์สูงที่สุดในวงศ์สกุลของเราและตัวของเรากลับบ้านไปเราก็เอาสิ่งประทับใจเสียงไพเราะจากการแสดงธรรมเทศนาดูความสวยงามดูประเพณีและดูวัฒนธรรมดูการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าและเราได้ทำติดตามได้อุปถากท่านล้วนแต่เราก็มีความสำเร็จผลต่อไปภายภาคหน้าเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเราจะมีภารกิจที่จะทำมากมายก่ายกองจนไม่มีโอกาสได้มานั่งกรรมฐานแต่เรามีโอกาสได้มานั่งรับพระออกจากนิโรธกรรมในการนั่งวันนี้เราก็สำเร็จผลดังเช่นการอธิษฐานขอพรเช่นเดียวกันเราตั้งใจที่จะโปรยหว่านดอกไม้เราตั้งใจนำทรัพย์สินเงินทองของที่เราพึงประสงค์หายากมาเป็นทานได้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์แห่งทานสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ในการถวายทานกับพระผู้นั่งเข้ากรรมฐานเข้านิโรธกรรมและรับพระออกนิโรธกรรมเราสมควรจะถวายน้ำผึ้งเพื่อเป็นสิ่งบริสุทธิ์บุคคลใดได้ถวายน้ำผึ้งบุคคลนั้นย่อมจะมีความราบรื่นมีความสมหวังบุคคลใดได้ถวายอัญมณีย่อมจะดลบันดาลทุกสิ่งอย่างให้เกิดความมั่งคั่งเจริญมรรคผลเหมือนนางสุชาดาเคยให้ทานเช่นเดียวกันนางวิสาขาก็ให้สิ่งทานเช่นเดียวกันล้วนแต่เป็นอริยทรัพย์ภายนอกที่นางได้สละแก่พระผู้ปฏิบัติก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านางจะใช้เงินทองเท่าไหร่ก็ไม่หมดแม้จะทำอะไรนางก็ทำสำเร็จดังที่พวกคุณทั้งหลายได้มาร่วมบุญรับพระออกนิโรธกรรมณโอกาสวันนี้ล้วนแต่มีอานิสงส์เช่นเดียวกันเมื่อจิตเราตั้งดีแล้วใจเราตั้งดีแล้วเราจงทำเถิดลูกเอ้ยบุคคลที่มาในงานวันนี้ล้วนแต่ต้องไม่เสียดายอะไรทั้งสิ้นเวลาเราก็ทิ้งแล้วบ้านเราก็ทิ้งแล้วธุรกิจเราก็ทิ้งแล้วลูกเมียเราก็ทิ้งแล้วทุกสิ่งอย่างเราทิ้งมาหมดเพื่อมารับบุญวันนี้กลับไปเราจึงจะไปรับให้มันสมบูรณ์ทั้งหมดไปรวมพลังทั้งครอบครัวลูกเมียทรัพย์สินเงินทองสังคมแม้กับบุญบารมีเราก็ไปรวบรวมกันภายหลังแต่วันนี้เราได้มาสร้างบุญกันย่อมเกิดพลังบุญบารมีที่จะย้อนส่งให้อุบาสกและอุบายิกาลูกของครูบาเจ้าทั้งหลายย่อมมีความสุขสงบและจะประสบความสำเร็จต่อไปในภายภาคหน้าวันนี้เราทั้งหลายจงตั้งใจทำบุญให้ทำสังฆทานใหญ่ให้เราทั้งหลายแผ่เมตตาขอพรจะได้สำเร็จการอยู่เบื้องหน้าเราทุกท่าน
ทุกๆคนและลูกทุกๆคนขอจงมีความสุขความเจริญลูกได้ยินเสียงครูบาเจ้าก่อนเพื่อนวันนี้โอกาสนี้ครูบาขออวยพรชัยมงคลให้แก่ผู้สดับรับฟังธรรมะจงเกิดความสุขความเจริญคิดประสงค์ประการใดขอให้สำเร็จการทุกประการเทอญ